ที่รถราวนี่ครับมาเที่ยวเวียงจันทร์โอเคไปขับอีกไปเนาะไปเนาะที่ไม่ไปนี่ไม่ใช่อะไรเราแผนของเราคือจะไปเช่ามอไซค์นะครับไปกันเองพาสปอร์ตทุกอย่างจะเร็วขึ้นค่ะถ้าไม่ใช่พาสปอร์ตต้องเอาบัตรประชาชนไปที่อำเภอค่ะที่ boarding pass ข้างหน้านี้ เสียเวลาเยอะเลย ตามที่ป้ายว่านะครับถ้าใช้หนังสือเดินทางพาสปอร์ตจะนำสุรา1 ขวดบุหรี่200 มวนได้ ถ้าใช้ boarding pass จะไม่ได้รับสิทธิ์นะไปตอนนี้ตรวจรับเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้เร็วมากใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีแล้วก็ต้องมาซื้อตั๋วด้านขวาค่ะโอเคนี่คือเราต้องซื้อตั๋วนะคะ เข้าไปด่านลาวก่อนนะคะราคา20 บาทคนละ20 บาท20 บาทจะมีรถตู้หรือว่ารถแท็กซี่ให้บริการเยอะเลยแต่ว่าเราจะไปรถบัสออกไปตรงนู้นเลยนะคะ ให้คุณเดินออกมาเดินตรงออกมาอย่างเดียวเลย ใจแข็งเข้าไว้ แต่ว่าถ้าใครมีของเยอะใครมีผู้สูงอายุมาหรือมีเด็กมาที่ต้องการความสะดวกก็จะมีเยอะเลยรถตู้รถแท็กซี่ที่สบายๆนะคะแต่ว่าของเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรไปขึ้นรถเมล์ดีกว่าประหยัดเงินกว่าด้วยค่ะเป้าหมายเราคือรถคันนั้นให้คุณเดินออกมาเลยค่ะเนี่ยค่ะเดินออกมาแล้วก็มาขึ้นคันนี้แทน
นนี้ลาบเหรอครับ ลาบเนื้อลาบเนื้อลาบเนื้อกำลัง ขอบคุณครับดีว้าว โอ้โหแจ๋ว ขอบคุณครับ ทานแห้งมื้อนี้นะคะแซ่บแน่นอนร้านนี้เราเคยกินแล้วเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว ราคายังเท่าเดิมนะ จานละ 20 บาท อันนี้เนี่ยจานละ20นะแต่ปลาไม่รู้ว่าเท่าไหร่ โอเค แต่รอกินเงินทีเดียวกินค่ะเดี๋ยวกินให้ดูนัวมาก จะเป็นอ่อม จะเป็นอ่อมแบบน้ำข้นๆ แล้วก็เหมือนหมู3 ชั้นย่างอร่อยมากไก่นึ่งเหรอคะเหมือนไก่ต้ ไก่ ม นึ่ง ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านนึ่งหนังมันจะกรอบๆหน่อยหอมดินึ่งใส่พวกขิงพวกสมุนไพรค่ะ จะไม่ใช่นึ่งจืดๆจะนึ่งแบบมีรสชาติหอมผักป้าที่ขายบอกว่าปลานี้อร่อยมันจะมันๆหน่อยไม่รู้ลืมชื่อแล้ว อันนี้ปลาอะไร ปลาย้อน ปลายอน ไม่เท่าไรนี่แม่40 บาทเหรอโอ้แซ่บนะมัน ในน้ำโขง มันโค้งให้นั่นเลยมันโค้งมันดีแซ่บ อร่อย แก้วเดิม อร่อย อร่อยมากเนื้อปลาคือเนื้อปลาสดๆหวานๆย่างมาเลยเนื้อมันจะนิ่มๆเหมือนพวกตระกูลปลาเนื้ออ่อนนะคะเนี่ยเหมือนพวกปลาเนื้ออ่อนไม่มีเกล็ดอร่อยมากความแบบข้นๆอย่างนี้ เมื่อกี้สรุปราคาอาหารก่อนนะคะ 100 บาท ข้าว10 2 จาน ถ้าร้านข้าวคือ60 บาทบวกกับค่าปลาย่างไม้ละ40เป็น100 บาทค่ะ 100 บาททวนครับเงินบาท กินแทบไม่หมดกิน อร่อย นี่ยังไม่เปิดรายการเลยนะครับเนี่ย เมื่อไหร่เราจะเปิดรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เวียงจันทร์ค่ะ เรามาเวียงจันทร์นี่ครั้งที่ 3 ที่ 4 แล้วเนาะ ครั้งที่3ครั้งที่4แล้ว ใช่ เราก็จะค่อนข้างคุ้นกับที่นี่อยู่ไม่ค่อยอะไร แต่เรามากี่ครั้งเราก็รู้สึกแฮปปี้ทุกครั้งเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ เวียงจันทร์เป็นเมืองที่น่ารัก เป็นเมืองหลวงของประเทศลาวนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่แบบวุ่นวายไปเลยเหมือนที่กรุงเทพ จะคล้ายๆจังหวัดใหญ่ๆในต่างจังหวัดของประเทศไทยเราค่ะ คนส่วนมากเขาก็ยังเฟรนลี่เหมือนเดิม มากี่ครั้งก็สนุกแฮปปี้เหมือนเดิมนะครับ แผนของเราก็คือ 2 วัน2 คืนเนาะ ค่ะ จะนอนไหนนี่ยังไม่รู้ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะครับ เรามาเรื่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า ไปเที่ยวกันครับ เย้สมุนไพรครั้งที่แล้วเขามานอนที่โฮสเทลคนเดียวแล้วมากับเพื่อนฝรั่ง เพื่อนมาซื้อพวกยาแก้คันอยู่ที่นี่แหละ ป้าเขาก็แนะนำเป็นขวดเล็กๆ ยาแก้คันที่ทำจากสมุนไพร เพื่อนบอกว่าใช้ดีมาก ข้างในตรงนี้จะเป็นมุมของหมอดูนะคะ หลายสำนักเลยนะคะ นั่งเรียนกัน นี่โรงงานอยู่ไหมมีธนาคารกสิกรไทยด้วย เราจะเดินไปไหน ไปริมโขงค่ะ ทางนั้นคือริมโขง ทางนั้นคือจะเป็นวัดต่างๆ จะอยู่ใกล้ๆกับริมโขงหมดเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลย จะอยู่ริมโขง โขงที่ว่านี่คือแม่น้ำโขงะครับ แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ถ้าคนลาวเขาจะเรียกแม่ของเขาเรียก แม่ แม่ ข ข อ อง ง น้ำของ แต่คนไทยจะเรียกน้ำโขง น้ำโขง ฝั่งนี้คือประตูชัยนะคะ
จะเห็นประตูชัยอยู่ทางนู้นนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่ โอเค ไป ไปเดินต่อดีกว่าถ้าที่เราจะเรียกว่าประตูไซ ฝรั่งเยอะนะ เมื่อกี้เดินมาปกติ ต่างชาติเยอะมาก เมื่อกี้ที่นั่งที่ร้านที่เรานั่งกินข้าวเมื่อกี้อ่ะก็มีฝรั่งคนหนึ่ง ค่ะ ก็เดินเข้าไปที่ร้านแล้วก็สั่ง ร้าน ปลาดุก ย่าง ปลาดุกย่าง2 ตัว 2 ก็กินแบบไม่ใส่ข้าวเหนียว แต่ประเด็นคือแกกินเขาสังเกตอ่ะแกกินปลาดุกแล้วก็กินกับแจ่วที่เขาให้มา ก็คือกินแบบอร่อยมาก กินเสร็จก็จ่ายตังค์ปั๊บกลับเลยแล้วก็เลยเข้าใจว่า โอ้เขาคงอยู่ที่นี่มานานแล้วล่ะฝรั่งเยอะนะครับอยู่นี่ เริ่มเหนื่อยละ มาเดินกันต่อ ร้านอะไรอ่ะ เหล้าวายฝรั่งค่ะ อ๋อ ด้านแรกคือน้ำพุนะคะร้านน้ำพุตอนเย็นๆคนเขาชอบมาทานข้าวฟังเพลง แล้วก็ดื่มกัน ที่เคยมาเหมือนจะยังไม่เห็นนาฬิกานี้ รู้สึกจะมาทำเพิ่ม หอนาฬิกาที่ร้านน้ำพุนะคะ ร้านน้ำพุนี่ตอนเย็นเขาจะมี เป็นร้านอาหาร ร้านอาหาร แล้วก็มี มีดนตรีสดด้วย ดนตรีสดไว้บริการร้านอาหารที่ดังมากเวลาเห็นคนไทยมาก็ชอบรีวิวร้านขอบใจเดินนะคะ เรายังไม่เคยลองทานเลยไงเขามี delivery ด้วยดีมากเลยจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่จำได้ ไกลละใกล้จะถึงโซนที่พักละ คือถ้าคุณมาเห็นร้านน้ำพุเห็นร้านขอบใจเด้อนี่คือใกล้ถึง ใกล้ ฝั่ง ละ โขงแล้วค่ะโซนนี้จะเป็นโซนหลักของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะมาอยู่ เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้โชคดีหน่อยที่ว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้กี่โมงอ่ะเดี๋ยวขอดูเวลาก่อน ตอนนี้บ่ายโมงตรง ใช่มันกลุ่ม อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไม่ปิดเน็ตไปละ อันนี้คือร้านคีบตุ๊กตาเทือละ 5,000 กีบครั้งละ 5,000 กีบ เป็นร้านคีบตุ๊กตาโดยเฉพาะเลยนะ ไม่มีใครอื่นค่ะคีบตุ๊กตาอย่างเดียวเลยค่ะ เราเคยนอนตรงนี้1 ครั้ง ข้างหน้าก็คือจะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ เส้นถนนเส้นนี้ 2-3 ซอยนี้ จะเป็นโซนของแบ็คแพคเกอร์ จะมีโรงแรมที่พักเกสต์เฮาส์ถูกๆเยอะเลย เขาบอกวิวแม่น้ำโขง เขาบอกวิวแม่น้ำโขงนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าห้องเราจะสวยที่เขาพูดไว้ไหมดูวิวดีกว่า อืมโอ้ ว้าว สมกับว่าวิวแม่น้ำโขงนะเขาบอก สวยมาก สวยมาก ฝั่งนู้นคือหน้องคายประเทศไทยนะครับ ฝั่ง บ๊าย นู้ บาน ยประเทศไทย ตอนนี้อยู่ที่ลาวแล้ว เมื่อบ่ายโมงเมื่อ11 โมงเรายังอยู่ไทยอยู่เลยนะ ตอนนี้บ่ายโมง27 นาทีมาอยู่ลาวแล้วเลย ตอนเย็นนะคะริมฝั่งโขงทางด้านนู้นใกล้เราเลยฝั่งตรงข้ามเราค่ะ จะมีตลาดเหมือนพวกโต้รุ่งนะคะ ที่ริมโขง มาดูซิในห้องเขามีอะไรบ้าง ก็มีคีย์การ์ดนะครับ คีย์การ์ดปกตินะ ที่ล็อกแน่นหนาระดับหนึ่ง ตู้เสื้อผ้านะครับ มีถังขยะ ถัง เปิดน้ำ มีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีสุขภัณฑ์นะครับ ปกตินะ โอเค หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ถ้าใครเห็นผ้าที่อยู่ตรงโถส้วมนะครับ อันนี้ไม่ได้ คือผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าคะ ไม่ใช่คือผ้าเช็ดเท้านะครับ
สังเกตคำว่าเวลคัมนะครับ ไปตรงนี้ดีกว่า มีรหัส Wi-Fi อยู่ตรงนี้รหัสใช่ไหมนี่รหัส จริงไหม พาสเวิร์ดโอเค มีทีวีโทรศัพท์1เครื่อง แล้วก็มีเตียงไซส์นี้นะครับ อยากรู้ราคาเลยอะ แอร์1เครื่องนะครับตรงนี้ ราคา วิวแม่น้ำโขง ไม่มีอะไรบังข้างหน้าเลยค่ะ ราคาเมื่อกี้จ่ายไปแบงค์พันนะครับ 1,000 บาท ทอนมา 50,000 กีบ คือ ไม่รู้ เดี๋ยวไปเซิร์ชมาให้นะคะ เดี๋ยว ว่าสรุปแล้วเท่าไหร่ จ่ายไปแบงค์พัน1,000 บาท 256,504 กีบถ้างั้นถ้าเขาทอนมา 50,000 กีบเขาทอนมา 195 บาท แสดงว่าห้องนี้เท่าไหร่ 1,000 ลบ 195 บาท ก็800 กว่าบาท 805 บาท แต่เขาบอกเราข้างล่าง 800 บาท ก็โอเค แสดงว่า โอเค ไม่ได้แลกตังค์มานะครับ เรายังไม่ได้แลกตังค์มาก็เลย มันก็จะคลาดเคลื่อนนิดนึง โอเค ค่ะ แต่5 บาทไม่เป็นไร แอร์เย็นละแอร์เย็นเร็วเลยนะ นี่คือวิวหน้าเราครับ นุ่มมาก สบายมากเลยค่ะ มีโฮเทล เดินมาเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ โรงแรมเราอยู่ตรงนู้น วันละ 250 บาท แล้วก็ต้องใช้พาสปอร์ตเท่านั้น ถ้าใช้ boarding pass มานะครับ จะเช่าไม่ได้ โอเค กลางวันต้องปิดเอาไว้ อ๋อ เดี๋ยวโดนปรับ อันนี้คือปิด โอเคครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะปิดหัวพร้อมแล้วไปรถมอเตอร์ไซค์แล้ว250 บาทค่ะ ไปเที่ยวพระธาตุหลวงกัน ปิดขวา ตอนนี้เราเข้ามาในวัดธาตุหลวงแล้วนะคะ โอ้โหตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2คือพระธาตุและก็องค์พระเป็นสีเหลืองทองหมดเลยค่ะ ว้าว ใหญ่มากนะต้องปิดขวา เอ้ยตัวเองเขายิ่งแบบ ยิ่งดูยิ่งสวยนะขนาดเห็นไกลๆนะอยากได้ของฝาก เอาอีกแล้วนี่ไงโอ้สวยมาก อันนี้ทุเรียนโอ้เผือกหั่นไว้แล้ว เท่าไหร่ อันละ 5,000 เอาถือ เป็น 10,000อร่อยหอมเผือกนะ ไม่หวานเกินไปกำลังดี เอาแล้วของทุเรียนของใคร ของเขาไม่ใช่เหรอ ของน้องหมดเลย เอากระดาษออกก่อน เนี่ยทำไม เอาก มั ระ น ดาษ ติด ออก ปา ก่ ก อนสิ มันมีพลาสติกอยู่ นี่เขาให้กระดาษซองพลาสติกกู ทุเรียนก็หอมเยอะหยุด ไปเราถึงแล้วนะครับ พระธาตุหลวง พระธาตุหลวงถึงแล้วค่ะ เย่ สวยมากเป็นพระธาตุสีเหลืองทอง
เข้านะคะ ชาวต่างชาติ 10,000 กีบ2 คน 20,000 ค่ะ คนลาว 3,000 กีบนะครับ ถ้าเกิดชาวต่างชาติ 10,000 กีบโอเคต้องใส่ใช่ไหม ใส่จ้ะ ต้องใส่สิ้นนะครับ อย่าลืมเข้ามาในวัด แต่ถ้าใส่กางเกงขายาวหรือกระโปรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เชิญหาทางก่อน คาดว่าจะใช้เวลานะครับ เพราะว่าปุยฝ้ายนี้ถนัด เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จแล้วเลย สิ่งที่ได้กลับมานะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ5 นาทีแล้วเมื่อกี้ ใส่ผ้าถุงไม่เป็น ไปเดินดูรอบๆกัน เปิด 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ ทุกวัน ทุกวัน แต่ว่าหลัง 4 โมงเย็นปิดแบบปิดจริง ส่วนที่ด้านหน้าของพระธาตุนะครับ จะมีรูปปั้นของสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช ซึ่งคือหนึ่งในองค์กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ลาวครับ วัดธาตุทองใต้ธาตุหลวงหรือเปล่าธาตุทองธาตุหลวง ธาตุทองเมื่อกี้อยู่ทางนี้นะครับ อยู่ในบริเวณเดียวกัน ๆหอยยังอ้าย หอยนางหอยโพ หอยหน้าขายเป็นโลเท่าไหร่ ตัวนี้15นี่18 โล15 18เอาไปแกงบอกไปลวกได้หลายข้างทางนะคะ โซนนี้นี่ค่ะ เป็นเหมือนเป็นสะพานที่มีแม่น้ำอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีซุ้มที่ข้างหน้าที่คุณเห็นนี่คือซุ้มขายหอยค่ะ หอยแบบเมื่อกี้เลยมันเป็นหอยน้ำจืดนะคะอันใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเลยท้าย15ก็คือ 15,000 กีบ15 18 18,000 กีบนะคะ เติมเครื่องทางได้บ่เติมได้จักบาทแน่ถ้าบ่เต็มถังจะกีบถึงจักสิได้
ลิตรหนึ่งได้ไหม 10,000ได้บ่10,000เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็กลับแล้ว10,000ทำเนียบประธานประเทศวัดศรีสะเกษ 2,500 บาท ได้เงินเท่าไหร่คะ จากเงินไทยนะคะ 2,500 บาท ได้เงินเป็นจำนวน 649,075 กีบนะคะ โอ้โห ซื้อเงิน 600,000 ดีๆนะคะ เดี๋ยวหาย กลับมาจากวัดท่าหลวงแล้ววัดท่าหลวงแล้วนะครับกำลังเดินหากาแฟกินอยู่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนสักหน่อยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะไปดินเนอร์กันก็ไม่รู้ยังไม่รู้จะไปร้านไหน กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะไปกินซินดาดซินดาดคือเนื้อย่างเกาหลีบ้านเรา หรือว่าจะไปกินตำบักหุ่งตำส้มนะคะ อาจจะกินทุกอย่างก็ได้ ข้างนอกดีกว่าแต่เป็นวันที่สูบบุหรี่แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาให้สูบก็สูบ ไม่สูบ ไม่เกี่ยวใช่ไหมไป เลยไปสั่งเป็นมาแล้วนะคะไอซ์มอคค่าบานาน่าเฟรเป้อันนี้คือเมนูที่น้องที่เคาน์เตอร์เขาแนะนำมาบอกว่ามันอร่อยมอคค่าปั่น มอคค่าปั่น ใส่ด้วยแล้วก็มีวิปครีมข้างบนด้วย อ๋อ จะบอกว่ามูลค่าของกาแฟปั่นแก้วนี้ราคาเท่ากันกับพิซซ่าขนมปังฝรั่งเศสเลยค่ะที่เราจะสั่งมา เดี๋ยวรอดูว่าอะไรจะอร่อยกว่ากันในราคา 35,000 กีบเท่ากันค่ะสองอย่างนี้ ประมาณ จานนี้ 70,000 กีบค่ะ ประมาณ300กว่าบาทใช่ไหม ประมาณแก้วละ130 กว่าบาท กาแฟแก้วนี้100 กว่าบาท อร่อยค่ะ อร่อยจริงเหรอ อร่อยจริงแต่ว่าเขาไม่ใส่กล้วยเยอะนะคือกลิ่น ไหนเอามาลอง กลิ่นของกล้วยอ่ะจะไม่กลบกลิ่นกาแฟเลยแต่มันทำให้แบบกาแฟมันสดชื่นขึ้นอ่ะเฮ้ยอร่อยว่ะชิมดูหอมกาแฟหอมมาก ชื่นดีกินโกโก้ไม่แรงไปด้วย ดูดีๆนะคะ เราได้ดูดไปแล้วแล้วก็สังเกตดูสรุปคือเขาทำมอคค่าเย็นประมาณครึ่งหนึ่งเท่านี้ แต่เขาทำกล้วยปั่นนมมาประมาณเท่านี้แล้วก็ใส่วิปครีม อ๋อไม่ได้ปั่นรวม ไม่ได้ปั่นรวมแปลกดีเป็นกาแฟปั่นที่มีกล้วยอยู่ด้วย โอเคนะเฮลตี้แต่เฮลตี้ทำไมต้องมีวิปครีมมีซอสไหมคะซอสมะเขือเทศพิซซ่าขนมปังฝรั่ อั ง น เศ นี้ ส คืออันแรก 35,000 กีบนะคะ ประมาณ140ไหม พิซซ่าเห็ด2 อย่างของเราอันนี้นะครับ ราคาที่ 70,000 กีบประมาณ300 กว่าบาท อร่อยค่ะแต่ตัวซอสที่ทาจะเหมือนออกเปรี้ยวๆหน่อย เปรี้ยวพวกมะเขือเทศสดอะเอามาสับแล้วเอามาลงแบบ แป้งล่ะ แป้งนุ่มค่ะ ด้านนอกนี่แป้งจะกรอบนิดๆ แต่ข้างในอ่ะนุ่มมาก แล้วก็มีท็อปปิ้งเป็นพวกเห็ดค่ะ มีเห็ด มีชีส มีแฮมสไลด์ ด้านล่างก็ทาซอสพิซซ่า อร่อย
มามิกซ์เอาเองนะคะ เอาผักสลัดมาวางท็อปไว้ข้างบน สดชื่นดีค่ะ อร่อย อยู่ดีๆเจ้าถิ่นก็มา อยากได้อะไรไม่รู้ น้องพี่กินพิซซ่าหมดแล้ว พี่ขอโทษ เบื่อ ตอน แล้ว นี้มันรู้แล้วนะคะว่าเราไม่มีของกินให้มัน มันถีบค่ะ แมวเราถีบตอนแรกมันเดินมาแบบว่าอยากเล่นด้วย เพราะว่ามันคิดว่ามีของกินบนโต๊ะ ตอนนี้มันเห็นแล้วว่าของหมดจานมันถีบมันถีบเดินดูกันค่ะ ตอนนี้ตลาดริมโขงเขาก็เริ่มจะตั้งแล้ว กำลังเริ่มตั้งแล้ว กำลังตั้งซุ้มเลยร้านค้ากำลังเอาของมาลงตลาด จะอิ่มแล้วนะตอนนี้ เมื่อกี้ไม่คิดว่าพิซซ่าขนมปังฝรั่งเศสจะถึงขนาดนั้นได้ชิ้นใหญ่มากแล้วเขาหั่นแบ่งครึ่งมาโอ้ อันนี้น้ำไปซื้อร้านเอ็มมาร์ทเมื่อกี้ 45,000 กีบ ขวดใหญ่ประมาณกี่บาท ประมาณเท่าไหร่17 บาทหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณ เราเอา 17 บาท ป้าเดี๋ยวเราเดินเล่น วิ่งโค้ง ริมโขงครับ เดี๋ยวเราขอจบคลิปที่ตรงนี้นะครับและคลิปหน้าอย่าพลาดเลยทีเดียวเราจะพาไปทานส้มตำที่ประเทศลาวนะครับเราจะพาไปทานปิ้งซีนดาดหรือหมูกระทะที่บ้านเรานะครับและจะพาไปที่ประตูชัยนะครับและหากใครชอบช่องของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือกด Subscribe หรือว่าแชร์คลิปของเราไปด้วยหรือแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้เลยครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ